สวัสดีครับวันนี้เชฟช้างจะพาทุกคนมาเที่ยวที่น้ำตกผาน้ำหยดอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีครับที่นี่น้ำใสเย็นสบายเดินลงมาเล่นน้ำแล้วสดชื่นจริงๆครับนอกจากน้ำตกแล้วยังมีเส้นทางเดินป่าที่เต็มไปด้วยต้นไม้เฉียวขจีน่าค้นหามากเลยครับลองดูสิครับปลาในน้ำสวยงามว่ายไปมาเพลินตามากๆเลยถ้ามีโอกาสอย่าลืมมาเที่ยวที่นี่กันเยอะๆนะครับ